สวัสดีค่ะวันนี้ช่องฟุตเฮลท์วาไรตี้นำเสนอเมนูต้มยำไก่อร่อยค่ะส่วนประกอบก็ประกอบด้วยไก่ข่าตะไคร้ต้นผักชีพริกแห้งนำตะไคร้มาหั่นเป็นท่อนสั้นๆพองามใบมะกรูดมาฉีกข่ามาหั่นเป็นท่อนสั้นๆตั้งกระทะนำมะขามเปียกลงไปใส่น้ำลงไปพอประมาณใส่เครื่องปรุงลงไปข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งกระเทียมใส่เกลือเล็กน้อยโขลกให้แตกเมื่อน้ำเดือดเราก็ใส่พริกลงไปใส่เครื่องปรุงรสผงชูรส2 ช้อนชาเกลือ2 ช้อนชาผงปรุงรส2 ช้อนชาใส่ไก่ลงไปไก่นี้เราจะใส่ลงไปในขณะที่น้ำเดือดนะคะไก่จะได้ไม่มีกลิ่นคาวปิดฝาทิ้งไว้อย่าเพิ่งคนหลังจากน้ำเดือดอีกครั้งเราถึงคนไก่กับน้ำเข้ากันปิดฝาอีกครั้งและตักชิมรสตามชอบต้มยำก็จะมีรสเปรี้ยวหน่อยนะคะแล้วก็โรยผักชีและใบหอมลงไปเมื่อไก่สุกได้ที่แล้วเราก็ตักมารับประทานได้เมนูนี้ก็ซดน้ำร้อนๆก็อร่อยขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่องฟู้ดเฮลท์วาไรตี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะ